รีวิวจริงดาบวิญญาณสกาเลตสายนักยิงสุดเก่งเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าสกิลมันจะเป็นยังไงบ้างมาจัดให้ตามคำขอสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับในวันนี้เดี๋ยวเราจะไปรีวิวตัวจริงว่าตัวจริงนั้น จะเก่งและจะเด็ดแค่ไหนนะครับสำหรับในสกิลมันเนี่ยสมควรที่จะรอคอยมากน้อยแค่ไหนวันนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวความเก่งให้ดูนะสำหรับในส่วนของสกิลเบื้องต้นกันเลยดีกว่าเอาแบบหลักๆก่อนก็คือในส่วนของสกิลติดตัวของมันนะครับก็จะมียังไงความสามารถนะครับจะเก่งโดดเด่นแค่ไหนจะเล่นยากหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเราลองดูไปแบบเบื้องต้นก่อนเลยนะ สำหรับในส่วนของตัวสกิลติดตัวของเขานะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้เนี่ยอัตราการโจมตีคริติคอลนะครับของเราเนี่ยจะลดลงครึ่งหนึ่งอัตราการโจมตีคริติคอลที่ถูกลดลงนะครับจะแบ่งเป็นความเสียหายจากการโจมตีคริติคอลตามสัดส่วนโดยทุกๆ10แต้มของอัตราโจมตีคริติคอลเนี่ยจะแปลงเป็นความเสียหายจากการโจมตีคริติคอล1%เมื่อโจมตีปกติเราหรือดาบอันติเมตเนี่ยโจมตีคริติคอลสำเร็จนะครับมันจะสร้างความเสียหายกายภาพเพิ่มเติมเท่ากับ330%ของพลังโจมตีของเรานั่นเองนะครับให้กับเป้าหมายและความเสียหายเพิ่มเติมนี้จะสร้างความเสียหายจากการโจมตีคริติคอลเนี่ย1,500หน่วยด้วยความเสียหายเนี่ยสามารถที่จะเกิดได้ครั้งเดียวนะครับต่อวินาทีกับเป้าหมายเดียวกันอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะก็คือว่าเมื่อเริ่มต่อสู้ในส่วนของอัตราการโจมตีคริติคอลของเราเนี่ยมันจะลดลงนะก็คือว่าจะตีติดคริเนี่ยได้ยากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัวจริงแต่ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงจากอัตราคริติคอลเนี่ยที่ถูกลดลงไปนะครับ แปลงเป็นความเสียหายจากการโจมตีคริติคอลเนี่ยตามสัดส่วนโดยทุกๆ10แต้มนะครับอัตราโจมตีคริติคอลเนี่ยจะแปลงความเสียหายจากการโจมตีคริติคอลเป็น1%นั่นเองก็คือว่ามันจะลดอัตราการติดคริติคอลลงแต่ถ้าเราตีติดคริได้เนี่ยมันจะมีความเสียหายนะครับที่เพิ่มขึ้นถึง1%ลองนับดูว่าถ้าเรายิ่งทำตัวอัตราคริให้ตัวจริงได้เยอะๆสมมุติว่าเราทำไว้ที่สัก1,000นะครับลดลงไปเลย50%เนี่ยถ้าลดลงไปใน1,000น่ะมันก็จะเท่ากับเหลือ500นะครับในอัตราคลิกของเราแล้ว500ที่ถูกหักออกไปเนี่ยในทุกๆ10แต้มเนี่ยมันจะเป็น1%นั่นเองนะคุณผู้ชม100ก็เท่ากับ10%นะครับ500ก็เท่ากับว่าความเสียหาย critical เนี่ยจะเพิ่มขึ้นถึง50%แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมทำได้ถึง1,500แต้มที่อัตราคริ100%เนี่ยคุณผู้ชมโดนหักไป750คุณผู้ชมก็จะได้ในส่วนของ damage critical เนี่ยที่มันแปลงออกมาเพิ่มเติมนะครับอยู่ที่75%นั้นหมายความว่าตัวจริงเนี่ยมันเน้น boost ครินะครับไม่ต้องไปเน้น damage ครินะเน้นอัตราคริให้เยอะๆมันก็จะตีแรงอะไรประมาณนั้น มันจะมีการแลกเปลี่ยนต้องพูดแบบนี้ง่ายๆเลย หลังจากที่มันแปลงเป็น damage critical แล้วเราเนี่ยยังตีติดคริอยู่เหมือนเดิมเนี่ยมันจะมีการสร้างความเสียหายทางกายภาพเนี่ยเพิ่มเติมเข้ากับ330%ของพลังโจมตีของเราเนี่ยให้กับเป้าหมายด้วยนะครับแล้วไอ้สกิลเนี้ยมันจะสร้างความเสียหายจากการโจมตีคริติคอลเพิ่มอีก1,500หน่วยสามารถเกิดขึ้นเนี่ยใน1ครั้งใน1วิก็คือว่ามันจะเกิดกับเป้าหมายเดียวกันอะ เราตีซ้ำนะครับถึงแม้ว่าเราจะตี3ครั้งใน1วิอ่ะมันก็จะเกิดผลสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเนี่ย330%เนี่ยแค่1ครั้งเท่านั้นมันก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะ10วิ10ครั้งแบบเนี้ยก็ยังถือว่าเยอะแล้วก็แรงแบบมากๆเลยนะครับแต่ว่าอาจจะต้องทำอัตราคลิเนี่ยให้ตัวจริงเยอะๆนะครับมันถึงจะเก่งอะไรประมาณนั้นนั่นเองแล้วความแรงถึงจะเห็นผลด้วยแต่อัตราคลิเนี่ยแน่นอนนะครับว่ามันถูกลดลงไปค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันไม่ว่าจะยังไงก็ช่างจะลดลงครึ่งหนึ่งนะครับถ้าเรายิ่งมีอัตราคริน้อยเนี่ยมันเล่นไม่คุ้มเลยอ่ะเพราะว่าถ้าเรามีอัตราคริน้อยมันก็จะบูสต์ดาเมจคริได้น้อยแล้วทีเนี้ยต่อให้เราจะบูสต์ดาเมจคริได้น้อยไออัตราการติดคริก็ตีไม่ค่อยจะติดอีกดังนั้นถ้าเล่นตัวจริงคุ
คุณผู้ชมต้องทำอัตราคริเนี่ยให้ถึง 1,500 นะครับถ้าคุณผู้ชมทำคริได้ถึง 1,500 มันจะมีอัตราการติดคริเป็น 100% แล้วโดนหักออกไปครึ่งหนึ่งจะเหลือแค่ 50% นะครับแต่ว่าอีก 50% ที่โดนหักออกไปเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นดาเมจแทนนั่นเองให้พูดง่ายๆมันจะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับสกิลเบื้องต้นของมันเงื่อนไขมันจำกัดอันนี้ผมมองว่าจำกัดจริงๆนะมันต้องจำกัดเลยอ่ะคือต่อให้เราจะทำคลิได้ 1,500 แล้วอ่ะเราก็โดนหักออกไปครึ่งหนึ่งอยู่ดีอัตราการติดคลิก็จะอยู่ที่แค่ 50% เหมือนเดิมนั่นแหละเนาะดังนั้นมันก็อาจจะเล่นยากนิดนึงต้องทำของให้มันแน่นๆหน่อยแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับมันก็จะเป็นสกิลอัลติเมทของมันเลยเนี่ยจะเป็นการสร้างความเสียหายทางกายภาพ 450% ของพลังโจมตีของเราแก่เป้าหมายเดียวนะครับจากนั้นสร้างวงล้อรอบเป้าหมายเป็นระยะเวลา 7 วินาทียูนิตศัตรูที่อยู่ภายในวงล้อดาบเนี่ยมีอัตราความเร็วในการเคลื่อนที่ลดลงนะครับ 90%ในขณะที่ซัมมอนระดับสูงของฝ่ายเราเนี่ยภายในวงล้อมได้รับความเสียหายจากการโจมตีคริติคอลเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ 90%ในขณะที่วงล้อดาบยังคงอยู่เนี่ยทุกครั้งที่ผู้ใช้ซัมมอนระดับสูงของฝ่ายเราเนี่ยภายในวงล้อมดาบใช้โจมตีปกติหรือสกิลใช้งานดาบล่องหนจะถูกปลดปล่อยใส่ยูนิตศัตรูแบบสุ่มภายในวงล้อมสร้างความเสียหาย 164% ของพลังโจมตีผู้ใช้โดยให้ความสำคัญกับเป้าหมายที่ยังไม่เคยถูกโจมตีด้วยดาบล่องหนมาก่อนนั่นเองนะครับสกิลนี้มันก็จะเป็นการสร้างในส่วนของตัวเขตนะครับอาณาเขตของเราซึ่งจะสร้างไว้ที่ตัวเป้าหมายถ้าเป้าหมายหรือฝั่งตรงข้ามอยู่ในวงล้อมนั้นเนี่ยเขาจะวิ่งหรือเคลื่อนที่เนี่ยลดลงถึง 90% นะครับแทบจะไม่ออกเลยทีเดียวแล้วในส่วนของพวกตัวมอนเตอร์ที่เราเล่นกับทีมวิญญาณนะที่เสกออกมาเนี่ยที่อยู่ในวงล้อมนั้นด้วยหรือว่าที่อยู่ในวงอาณาเขตของเราเนี่ยมันจะมีการโจมตีอยู่แล้วซึ่งไอตัวที่เราซัมมอนมาเนี่ยเสกมาเพื่อเอามาโจมตีเนี่ยสำหรับทีมกระดูกอ่ะมันจะมีการตีไปแล้วติดคลิถ้าติดคลิได้สำหรับพวกตัวมอนเนี่ยความเสียหายมันจะเพิ่มอีก 90% ของความเสียหายคริติคอลอะไรประมาณนั้นแล้วในส่วนของตัวมันเนี่ยหรือตัวจริงเนี่ยปล่อยในส่วนของตัวดาบนะครับหรือการโจมตีปกติหรือสกิลอะไรก็ช่างเนี่ยดาบล่องหนจะถูกปลดปล่อยให้ศัตรูที่อยู่ภายในวงล้อมแต่ว่ามันจะไปให้ตัวที่ยังไม่เคยโดนมาก่อนเพราะว่าสกิลมันมีคูลดาวน์อยู่ดังนั้นเนี่ยมันจะไปกระจายให้ไอตัวที่ยังไม่เคยโดนถ้าตัวที่ยังไม่เคยโดนเนี่ยมันจะเกิดเอฟเฟกต์เลยทันทีต้องพูดง่ายๆอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วในส่วนต่อมานะครับสกิลแสดงความสามารถของมันเนี่ยปล่อยใบมีดนะครับ5ใบเนี่ยใส่เป้าหมายเดียวสร้างความเสียหายทางกายภาพ 480% ของพลังโจมตีผู้ใช้ใบมีดแต่ละเล่มที่โจมตีแบบคริติคอลนะครับจะมอบบัฟลาสเวิร์ดเนี่ยให้1สแต็กนั่นเองนะครับก็คือว่าใน5สแต็กนี้ถ้ามีดเล่มใดเล่มหนึ่งเนี่ยมันตีติดคริติคอลเนี่ยมันจะมอบบัฟลาสเวิร์ดให้ก็ค่อนข้างเก็บง่ายอยู่นะแต่อัตราคริอ่ะอย่างที่บอกว่าถ้าไม่ถึง 1,500 ยิ่งติดยากเข้าไปใหญ่ถึง 1,500 ก็ลุ้นเอาว่า50% เนี่ยมันจะติดหรือไม่คือเงื่อนไขเลยตัวนี้เนี่ยถ้ามันมีอัตราคริน้อยอ่ะมันจะเล่นยากเลยนะครับสกิลทักษะลับต่อมานะครับเมื่อพลังชีวิตของเราลดลงเราจะสะสมความโกรธนะครับเมื่อความโกรธของเราเต็มแล้วเนี่ยเราจะเข้าสู่สถานะดุร้ายในสถานะดุร้ายนะครับการโจมตีพื้นฐานของเราเนี่ยจะยิงมีดนะครับหรือการโจมตีปกติเนี่ยมันจะยิงเป็น5นัดนั่นเองนะครับติดต่อกันโดยแต่ละใบนะครับหรือโดยแต่ละลูกเนี่ยที่เรายิงออกไปเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายทางกายภาพ 75% ของพลังโจมตีสูงสุดของเรานั่นเองนะครับและในส่วนของทักษะพิเศษสุดท้ายของเขานะครับระหว่างต่อสู้เนี่ยจะเพิ่มการโจมตีนะครับตนเองเนี่ย 10% ทุกครั้งที่กำจัดหน่วยพันธมิตรได้จะได้รับลัดเวิร์ด1สแต็กก็คือว่าเล่นกับทีมวิญญาณถ้าตัวไหนมันตายเราจะได้ลัดเวิร์ดอยู่แล้วในสกิลเนี้ยเราจะเก็บลัดเวิร์ดได้ง่ายๆเลยถ้าเราไปเล่นกับทีมวิญญาณนั่นเองนะครับสำหรับตัวจริงนะ
ซึ่งตัวจริงเนี่ยเหมาะกับทีมวิญญาณแบบแทบจะทุกสกิลเลย และก็สำหรับแต่ละสแต็กของรัดเวิร์ดเนี่ยที่เราสะสมไว้อะมันจะเพิ่มพลังโจมตีของตนเองเนี่ย 1.5% นะครับสามารถซ้อนทับได้ถึง30สแต็กหมายความว่าเราจะได้อยู่ที่ 45% นะครับหรือบูสต์พลังโจมตีเพิ่มเนี่ยอยู่ที่ 45% นั่นเอง และทุกครั้งที่เราได้รับคำพูดสุดท้ายนะครับจะได้รับค่าความโกรธเพิ่มเนี่ยอยู่ที่ 15% นั่นเองนะครับสำหรับสกิลนี้เนี่ยก็แน่นอนว่าเป็นสกิลที่เอาไว้สำหรับการบูสต์ดาเมจแต่ว่าถ้าอยากให้จริงมันตีได้แรงๆนะครับแล้วก็เร็วๆต้องเล่นกับทีมวิญญาณนะเพราะว่าทีมวิญญาณจะเสกมอนได้เยอะเอาไปเล่นแบบว่าเก็บลัดเวิร์ดได้ง่ายนะครับสะสมครบ30ได้ค่อนข้างง่ายเนาะเนี่ยนะครับตัวจริงมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยส่วนสกิลตอนปลดดาวตันเลยแล้วกันนะครับสกิลอื่นๆไม่ได้มีความสำคัญเลยขนาดนั้นมันจะเก่งแบบจริงๆเลยตอนที่ดาวตันก็คือในตอนดาวตันเนี่ยมันจะมีการสร้างความเสียหายทางการเจาะเกาะต้องพูดแบบนี้นะครับอยู่ที่ 40% หรือสูงสุดที่ 40%ถ้าคุณผู้ชมทำจริงดาวตันได้คุณผู้ชมจะได้เจาะเกาะเพิ่มอีก 40% ให้พูดแบบง่ายๆเลยเงื่อนไขสำหรับการเล่นตัวจริงนะครับในตัวนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยก็คือว่าให้เน้นในส่วนของอัตราครินะครับอัตราคริเนี่ยให้ตัวจริงเยอะๆซึ่งอัตราคริมันสามารถตันได้ที่ 1,500 คุณผู้ชมก็จะต้องหาอัตราคริเนี่ยหรือของที่มันบูสต์คริได้ 1,500 ถ้าคุณผู้ชมทำอัตราคริได้เยอะขนาดนั้นเนี่ยคุณผู้ชมเล่นจริงได้สบายแน่นอนดังนั้นนะครับในตัวจริงไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรมากแล้วจริงเนี่ยเหมาะกับทีมอะไรมากที่สุดสำหรับตัวจริงเนี่ยจะเหมาะกับทีมกระดูกที่เก็บลัดเวิร์ดเนี่ยได้ดีที่สุดนะครับและก็ในส่วนของอันติของมันเนี่ยจะอวยไปทางทีมกระดูกหมดเลยเพราะว่าในความสามารถหลักๆตอนกลางอาณาเขตเนี่ยจะเน้นเสกมอนแล้วให้มอนตีติดคิแรงยิ่งขึ้นอะไรประมาณนั้นนั่นเองเนาะก็นี่แหละนะครับคือความสามารถของจริงเลยนั่นเองคุณผู้ชมสำหรับตัวจริงเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าหลังจากตู้ปอมเปเนี่ยมันออกไปแล้วมันอาจจะเป็นตู้นักฆ่าหรืออาจจะเป็นตู้นักยิงซึ่งถ้าเป็นตู้นักยิงเนี่ยผมคิดว่าน่าจะต้องเป็นจริงนี่แหละที่เขาจะเอาเข้ามาก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรมากแล้วก็คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเนาะสวัสดีครับ